สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปหนุ่ยคือขยะในคลิปนี้เป็นเศษกล่องกระดาษนะครับผมเป็นกล่องกระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมเป็นกล่องคาร์ตันที่เนื้อยังดีอยู่ครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของชั้นวางของกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกล่องเหลือใช้ครับผม